ฉันนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านไม้ชั้นเดียวของฉันในย่านชานเมืองกรุงเทพแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านม่านผ้าบางๆลงมากระทบแก้วกาแฟในมือกลิ่นหอมของกาแฟที่ฉันชงเองผสมกับเสียงนกร้องจากต้นมะม่วงหน้าบ้านมันเป็นภาพที่ฉันเคยฝันถึงเมื่อ3 ปีก่อนตอนที่ฉันยังนั่งคำนวณเงินก้อนหลังเกษียณฉันชื่อสายหยุดอายุ65 ปีแล้วตอนนี้แต่เรื่องราวที่ฉันจะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วย้อนกลับไปตอนนั้นฉันเพิ่งเกษียณจากงานพนักงานธนาคารเมื่อปลายปี 2565 หลังจากทำงานหนักมากกว่า35 ปีชีวิตการทำงานของฉันเต็มไปด้วยความทุ่มเทตื่นตี 5ทุกวันฝ่าการจราจรอันแสนวุ่นวายในกรุงเทพเพื่อไปถึงธนาคารวันไหนลูกค้ามากฉันยืนรับฝากเงินถอนเงินช่วยแก้ปัญหาให้เขาจนขาแข็งบางวันยุ่งจนลืมกินข้าวเที่ยงแต่ฉันไม่เคยบ่นเพราะงานนั้นคือสิ่งที่เลี้ยงฉันและแพรลูกสาวคนเดียวของฉันมาได้จนถึงวันนี้แพรโตขึ้นเป็นพยาบาลที่เก่งและน่ารักตอนนั้นเธออายุ28 ปีทำงานอยู่ต่างจังหวัดฉันภูมิใจในตัวเธอมากวันที่เกษียณธนาคารจัดงานเลี้ยงส่งให้ฉันเพื่อนร่วมงานมอบช่อดอกไม้หัวหน้ายื่นโล่เกียรติยศมาให้ฉันยิ้มจนปวดแก้มเกษียณแล้วจะได้พักผ่อนฉันบอกทุกคนในงานนั้นความฝันของฉันคือตื่นสายเดินไปตลาดเช้าซื้อของมาทำกับข้าวที่ชอบเช่นแกงเขียวหวานหรือต้มยำกุ้งหรือนั่งอ่านหนังสือเงียบๆที่บ้านบางทีอาจชวนเพื่อนเก่าไปเที่ยวทะเลฉันได้เงินก้อนจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ2 ล้านบาทบวกเงินออมที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตอีก 1.5 ล้านรวมเป็น 3.5 ล้านบาทเงินก้อนนี้ถ้าฉันใช้เดือนละ 20,000 ก็น่าจะพอยันวัยชราฉันนั่งคำนวณในใจวันนั้นขณะเซ็นเอกสารเกษียณถ้ามีเหลือก็ยกให้แพรฉันนึกถึงลูกสาวที่โทรมาบอกเมื่อ2-3 ปีก่อนหน้านั้นแม่ทำประกันสุขภาพเถอะค่ารักษาเดี๋ยวนี้แพงขึ้นทุกวันแต่ฉันโบกมือปฏิเสธไม่ต้องหรอกลูกแม่แข็งแรงทำงานมา35 ปีป่วยแค่หวัดนิดหน่อยทำไปเสียเงินเปล่าๆตอนนั้นฉันคิดว่าตัวเองแข็งแรงเหมือนวัยสาวไม่เคยเจ็บป่วยหนักอะไรเลยนอกจากหวัดที่เป็นบ้างในหน้าฝน3 เดือนหลังเกษียณฉันเริ่มใช้ชีวิตตามที่ฝันไว้ทุกเช้าฉันตื่นสายหน่อยเดินไปตลาดใกล้บ้านซื้อปลาสดผักสดกลับมาทำกับข้าวกินเองบางวันฉันนั่งเย็บผ้าที่ระเบียงฟังวิทยุเพลงลูกทุ่งเก่าๆที่เคยชอบสมัยสาวๆฉันรู้สึกมีความสุขกับความสงบแบบนี้ลุงสมานเพื่อนบ้านที่อยู่รั้วติดกันชอบแซวป้าสายหยุดเกษียณแล้วดูเด็กลงนะฉันหัวเราะก็ได้พักผ่อนนะสิลุงฉันใช้เงินเดือนละ 20,000 ตามแผนซื้อของกินของใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟบางเดือนเหลือก็เก็บใส่กระปุกไว้เผื่อซื้อของใหญ่เช่นพัดลมใหม่หรือซ่อมหลังคาที่เริ่มรั่วฉันคิดว่าชีวิตเกษียณของฉันจะราบรื่นแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในเช้าวันหนึ่งฉันยังจำวันแรกที่ได้เงินก้อนนั้นได้ดีหลังงานเลี้ยงส่งฉันกลับบ้านด้วยความตื่นเต้นนั่งเปิดสมุดบัญชีดูยอดเงิน 3.5 ล้านบาทที่โอนเข้ามาฉันนั่งเขียนแผนคร่าวๆบนสมุดเก่าว่าจะใช้เงินยังไงเดือนละ 20,000 บาทน่าจะพอสำหรับชีวิตเรียบง่ายของฉันค่าข้าวค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ค่าสาธารณูปโภคและเผื่อไว้ซื้อของที่อยากได้บ้างเช่น
หม้อหุงข้าวใหม่ หรือผ้าปูที่นอนลายดอกไม้ที่ฉันชอบ เพื่อนบางคนที่เกษียณพร้อมกันบอกว่า สายหยุด เก็บเงินไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวนี้ของแพง ฉันยิ้ม ป้ามีแผนแล้ว ไม่ต้องห่วง แต่เล็กเพื่อนสนิทของฉันเคยเตือนต่างออกไป เงินก้อนมันดี แต่ถ้าไม่มีประกัน เจ็บป่วยที่อาจหมดตัวนะ ฉันไม่เชื่อ คิดว่าเธอพูดเกินจริง ช่วงแรกของการเกษียณ ฉันสนุกกับการใช้ชีวิตอิสระ วันไหนอากาศดี ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปวัดใกล้บ้าน ใส่บาตรพระตอนเช้า กลับมาทำอาหารเช้ากินเอง บางวันฉันชวนลุงสมานมากินด้วยกัน ป้าทำกับข้าวอร่อย ฝีมือไม่ตกเลย เขาชม ฉันยิ้ม ก็ทำกินเองทุกวันนะลุง ฉันเริ่มปลูกผักสวนครัวหลังบ้านด้วย ปลูกผักกาด ต้นหอม คะน้า ไว้กินเอง บางวันได้เยอะ ฉันแบ่งไปให้ลุงสมาน เอาไปทำกับข้าวบ้างนะลุง เขารับไปด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณป้า เดี๋ยวลุงทำแกงจืดให้กินบ้าง ชีวิตตอนนั้นดูเรียบง่ายและมีความสุข ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ ย้อนไปเมื่อต้นปี 2566 หลังเกษียณได้3 เดือน ฉันเริ่มสังเกตว่าตัวเองเหนื่อยง่ายขึ้น เดินขึ้นบันไดแค่2 ชั้นในบ้านก็หอบ หายใจไม่ทันบางคืนนอนแล้วรู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรหนักๆกดทับ ฉันนึกว่าเป็นเพราะอายุมากขึ้น คงพักผ่อนน้อย ฉันบอกตัวเอง หยิบยาหม่องที่เก็บไว้ในลิ้นชักมาทาที่หน้าอก คิดว่าทาแล้วจะหาย ฉันยังจำคืนแรกที่อาการเริ่มชัดได้ดี ฉันนอนดูโทรทัศน์อยู่ที่โซฟา รายการตลกที่ฉันชอบกำลังฉาย แต่จู่ๆหน้าอกก็แน่นขึ้นมา ฉันนั่งนิ่ง หายใจช้าๆ คิดว่าเดี๋ยวก็หาย แต่ผ่านไป10 นาทีก็ยังไม่ดีขึ้น ฉันลุกไปหยิบน้ำมากิน เอายาหม่องทาซ้ำ คงเป็นกรดไหลย้อน ฉันบอกตัวเอง เพราะเคยได้ยินเพื่อนบ่นเรื่องนี้ วันต่อมา อาการยังเป็นหาย ฉันเดินไปตลาดตามปกติ แต่ต้องหยุดพักบ่อยขึ้น ป้าสายหยุดเป็นอะไรหรือเปล่า แม่ค้าปลาที่ฉันซื้อประจำถาม ฉันยิ้ม ป้าแค่เหนื่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร เธอมองฉันด้วยสายตากังวล ระวังหน่อยนะป้า อายุมากแล้ว ลุงสมานก็สังเกตเห็นเหมือนกัน วันหนึ่งเขาเห็นฉันนั่งพักหอบที่ระเบียงหลังรดน้ำต้นไม้ ป้า ทำไมดูเหนื่อย ไปหาหมอเถอะ เหนื่อยแบบนี้ไม่ธรรมดานะ เขาพูด ฉันยิ้มแย่ๆ ไม่เป็นไรหรอกลุง ป้าจะไปเสียเงินทำไม แค่เหนื่อยนิดหน่อย เดี๋ยวก็หาย ลุงสายหน้า ระวังไว้นะป้าสุขภาพไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่ฉันไม่สนใจ คิดว่าตัวเองยังไหว ฉันยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เดินไปตลาด ทำกับข้าว ดูแลต้นไม้หน้าบ้าน ฉันชอบรดน้ำต้นมะลิที่ปลูกไว้ มันออกดอกขาวเต็มต้น กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วระเบียง ทุกครั้งที่รดน้ำ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเคยคิดว่าการได้ดูแลต้นไม้คือความสุขเล็กๆที่ชีวิตเกษียณมอบให้ แต่แล้วเช้าวันหนึ่งในเดือนมีนาคม 2566 ขณะที่ฉันถือขันน้ำยืนรดต้นมะลิ อาการแน่นหน้าอกที่เคยเป็นแค่บางครั้งกลับมารุนแรง หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หายใจแทบไม่เข้า ฉันพยายามเย็นตัวกับรั้วไม้ แต่ขาสั่นจนยืนไม่อยู่ ขันน้ำหล่นจากมือ แตกกระจายบนพื้น
ดอกมะลิที่เพิ่งรดน้ำกระเด็นไปทั่วป้าเป็นอะไรลุงสมานที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ฝั่งถนนตะโกนเขาวิ่งข้ามถนนมาช่วยป้าหายใจได้ไหมฉันพยายามพยักหน้าแต่พูดอะไรไม่ออกลมหายใจติดขัดเหมือนมีอะไรอุดคอลุงคว้าโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกงโทรเรียกรถพยาบาลทันทีสวัสดีครับช่วยส่งรถพยาบาลมาที่นี่ด่วนคุณป้าล้มหายใจไม่สะดวกเขาบอกที่อยู่บ้านฉันด้วยน้ำเสียงร้อนรนฉันนั่งซุดอยู่ตรงนั้นมองลุงสมานด้วยสายตาขอบคุณแต่พูดอะไรไม่ได้ไม่กี่นาทีรถพยาบาลก็มาถึงเจ้าหน้าที่พยาบาล2 คนลงมาช่วยวัดความดันใส่หน้ากากออกซิเจนให้ฉันคุณป้าต้องไปโรงพยาบาลนะครับอาการแบบนี้ต้องตรวจด่วนหนึ่งในนั้นบอกฉันพยักหน้าเบาๆลุงสมานตะโกนตามหลังป้าไม่ต้องห่วงบ้านนะเดี๋ยวลุงดูให้ระหว่างที่รถพยาบาลพาฉันไปฉันนอนมองเพดานรถหัวใจยังเต้นแรงความกังวลเริ่มเข้ามาแทนที่ความเจ็บมันเกิดอะไรกับฉันถามตัวเองในใจภาพชีวิตเกษียณที่สงบสุขค่อยๆจางหายไปจากความคิดฉันเริ่มกลัวว่ามันอาจไม่เหมือนที่ฉันวาดฝันไว้อีกต่อไปที่โรงพยาบาลฉันถูกพาเข้าไปในห้องฉุกเฉินเจ้าหน้าที่พยาบาลวัดความดันตรวจคลื่นหัวใจอย่างรวดเร็วฉันนอนอยู่บนเตียงมองเครื่องมือรอบตัวด้วยความงุนงงเสียงเครื่องวัดหัวใจดังปิ๊บปิ๊บไม่หยุดฉันพยายามตั้งสติแต่ยิ่งได้ยินยิ่งกลัวไม่นานหมอก็เดินเข้ามาเขาเป็นชายวัยกลางคนใส่แว่นตาน้ำเสียงหนักแน่นคุณป้าครับผลตรวจเบื้องต้นพบว่าคุณป้ามีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบต้องผ่าตัดใส่สายสวนหัวใจด่วนถ้าปล่อยไว้อาจอันตรายถึงชีวิตฉันนิ่งไปหัวสมองว่างเปล่าผ่าตัดเหรอฉันถามตัวเองในใจไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเจออะไรแบบนี้หมอพูดต่อค่าใช้จ่ายที่นี่ประมาณ 150,000 บาทถ้าจะไปโรงพยาบาลเอกชนอาจถึง 400,000 บาทคุณป้าจะเลือกที่ไหนครับฉันนั่งนิ่งมือกำผ้าปูเตียงแน่นจนข้อนิ้วขาวหัวใจที่เต้นระส่ำตอนแรกยิ่งเต้นแรงขึ้นแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่จากอาการป่วยเป็นเพราะตัวเลขที่หมอบอกเงินออม 3.5 ล้านบาทที่ฉันเตรียมไว้ถ้าต้องจ่าย 400,000 บาทมันจะหายไปเกือบครึ่งล้านในครั้งเดียวฉันนึกถึงคำของแพรแม่ทำประกันเถอะเสียงเธอวนในหัวดังชัดเจนฉันนึกถึงเล็กเพื่อนสนิทที่เคยชวนฉันซื้อประกันเมื่อ10 กว่าปีก่อนสายหยุดทำไว้เถอะถึงไม่ป่วยก็เหมือนมีเกราะแต่ตอนนั้นฉันหัวเราะเสียเงินแพงๆทำไมเก็บไว้กินข้าวดีกว่าตอนนี้ฉันนั่งอยู่ในห้องฉุกเฉินเสียงเครื่องมือดังรอบตัวความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนหมอขอเวลาคิดหน่อยค่ะฉันบอกหมอด้วยน้ำเสียงสั่นหมอพยักหน้าได้ครับแต่ต้องตัดสินใจเร็วๆนะเขาเดินออกไปฉันมองกำแพงห้องสีขาวความกลัวเริ่มก่อตัวในใจถ้าฉันต้องจ่ายเงินก้อนนี้ชีวิตที่เหลือจะอยู่อย่างไรฉันถามตัวเองซ้ำๆฉันตัดสินใจโทรหาแพรทันทีแพรแม่ไม่ไหวแล้วต้องผ่าตัดค่าใช้จ่ายเป็นแสนเธอตกใจแม่หนูบอกแล้วไงหนูจะลางานไปหาเดี๋ยวนี้2 ชั่วโมงต่อมาแพรมาถึงเ
เธอวิ่งเข้ามาในห้อง สวมชุดพยาบาล ผมยุ่งเหยิงจากที่รีบมา แม่เป็นยังไงบ้าง เธอกอดฉันแน่น ฉันรู้สึกอุ่นใจที่มีลูกสาวอยู่ข้างๆ ฉันเล่าให้แพรฟังทุกอย่างตั้งแต่อาการแรกที่เริ่มเหนื่อยง่าย เดินขึ้นบันไดแล้วหอบคืนที่นอนไม่หลับเพราะแน่นหน้าอก จนถึงวันที่ล้มลงหน้าบ้าน แพรฟังเงียบๆ สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย ทำไมแม่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรก เธอถาม ฉันยิ้มเจือนๆ แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง คิดว่ามันไม่ร้ายแรง แพรนั่งลงข้างเตียง พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม่ต้องเลือกแล้วว่าจะผ่าตัดที่ไหน ที่นี่ถูกกว่าแต่รอนาน เอกชนแพงแต่เร็ว เงินออมแม่เท่าไหน ฉันตอบ 3.5 ล้านลูก ถ้าจ่าย400,000 แม่กลัวเงินจะหมด แพรนิ่งไปครู่หนึ่ง หนูบอกแล้วว่าประกันสำคัญ ถ้ามีไว้เราคงไม่ลำบากแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร เราแก้ได้ เธอหยิบปากกากับสมุดจากกระเป๋า เขียนตัวเลขลงไป ถ้าผ่าตัดที่นี่ 150,000 บาท เงินเหลือ 3.35 ล้าน ใช้เดือนละ 20,000 บาท อยู่ได้เกือบ14 ปี ถ้าไปเอกชน 400,000 บาท เหลือ 3.1 ล้าน อยู่ได้ราว12 ปี แต่หายเร็วขึ้น ฉันฟังแล้วชั่งใจอยู่นาน แม่เลือกที่นี่ละกันลูก ไม่อยากให้เงินลดมาก แพรพยักหน้า ตกลงค่ะ แต่แม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เธอจับมือฉันแน่น ฉันรู้สึกขอบคุณลูกสาวที่เข้ามาช่วยในตอนที่ฉันสับสนที่สุด ฉันมองหน้าแพรแล้วคิดในใจ ถ้าไม่มีลูกสาวคนนี้ ฉันจะทำยังไง ระหว่างรอผลตรวจเพิ่มเติม ฉันนอนมองเพดานห้องพักผู้ป่วย ความคิดของฉันลอยไปถึงเล็ก เพื่อนสนิทสมัยเรียนที่เคยทำงานธนาคารด้วยกัน เธอชื่อเล็ก เราโตมาด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยม เรียนมหาวิทยาลัยคนละคณะ แต่บังเอิญได้งานที่ธนาคารเดียวกัน ฉันอยู่ฝ่ายบริการลูกค้า เล็กอยู่ฝ่ายสินเชื่อ เราเคยสนิทกันมาก กินข้าวเที่ยงด้วยกันทุกวัน คุยกันทุกเรื่องตั้งแต่ปัญหางานยันเรื่องลูก ฉันเลี้ยงแพรคนเดียว ส่วนเล็กมีลูกชาย1 คน เราเคยแซวกันว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือมุมมองเรื่องเงิน ฉันชอบเก็บเงินฝากธนาคาร คิดว่าเงินก้อนคือความมั่นคง ส่วนเล็กชอบลงทุน ไม่ว่าจะเป็นกองทุน หุ้น หรือประกัน ฉันเคยแซวเธอ เสียเงินไปกับของที่จับต้องไม่ได้ 10 กว่าปีก่อน ตอนที่เราอายุราว50 ปี เล็กชวนฉันไปงานสัมมนาการเงินที่ธนาคารจัด สายหยุด ไปด้วยกันเถอะ เขาจะสอนวางแผนเกษียณ มีคนจากบริษัทประกันมาแนะนำด้วย เธอพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ฉันสายหน้า ไม่ไปหรอกเล็ก เสียเวลานั่งฟังเขาเร่ขายของ เงินเดือนป้าก็น้อยอยู่แล้ว เก็บไว้ดีกว่า วันต่อมา เล็กเอาข้อมูลประกันมาให้ฉันดูที่โต๊ะกินข้าวในโรงอาหาร นี่ไง เบี้ยปีละ 20,000 บาท ครอบคลุมค่ารักษา1 ล้านบาทต่อปี ถ้าเจ็บป่วยหนักๆ ไม่ต้องจ่ายเองเลย ฉันหยิบแผ่นพับมาดูผ่านๆ เห็นตัวเลขแล้ววางลง 20,000 บาทนี้ป้าทำงานเกือบเดือนเลยนะเล็ก ทำไปทำไม แต่ถ้าป่วยขึ้นมาล่ะ เล็กถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันหัวเราะ ป้าแข็งแรง ป่วยแค่หวัด เดี๋ยวก็หาย เล็กยิ้มแย่ๆ แต่ไม่พูดต่อ สุดท้ายเธอตัดสินใจซื้อประกันให้ตัวเอง
ทั้งประกันสุขภาพและประกันชีวิตเธอบอกว่าเผื่อไว้ให้ลูกชายของเธอด้วยถ้าป้าเป็นอะไรไปลูกจะได้ไม่ลำบากเธอเคยพูดเล็กเกษียณก่อนฉัน2 ปีในปี 2563 ฉันได้ยินว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งเต้านม2 ปีหลังเกษียณค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงถึง600,000 บาทแต่เธอไม่ต้องจ่ายสักบาทเพราะประกันที่เธอทำไว้ครอบคลุมหมดฉันไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลเอกชนห้องพักสะอาดมีโทรทัศน์ตู้เย็นเล็กๆพยาบาลเข้ามาดูแลตลอดเล็กทำไมไม่เครียดเลยฉันถามเธอยิ้มก็ประกันจัดการให้หมดนะสิสายหยุดป้าเลือกโรงพยาบาลดีๆได้ด้วยตอนนั้นฉันยิ้มให้เธอแต่ในใจคิดว่าเธอโชคดีที่เตรียมตัวไว้แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเจอแบบเดียวกันวันนี้ฉันนอนอยู่ในห้องพัก8 เตียงเสียงเครื่องช่วยหายใจจากเตียงข้างๆดังรบกวนตลอดเวลากลิ่นยาและน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลในอากาศฉันเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับเล็กในใจถ้าฉันฟังเธอวันนี้ฉันคงไม่ต้องนั่งกังวลแบบนี้ความเสียใจเริ่มก่อตัวในใจฉันนึกถึงวันที่เล็กชวนไปสัมมนาเธอนั่งเล่าให้ฟังหลังกลับมาว่ามีคนพูดถึงเคสที่ป่วยหนักแต่ไม่มีประกันต้องขายบ้านเพื่อรักษาตัวสายหยุดป้าไม่อยากให้แกต้องเจอแบบนั้นเธอบอกฉันหัวเราะป้าไม่ป่วยง่ายๆหรอกแต่ตอนนี้ฉันนอนอยู่ที่นี่คำพูดของเล็กกลับมาดังชัดในหัวฉันมองไปที่แพรที่นั่งข้างเตียงเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับหัวหน้างานขอลางานเพิ่มเพื่อดูแลฉันถ้าฉันมีประกันเหมือนเล็กแพรคงไม่ต้องลำบากแบบนี้ฉันคิดแต่ตอนนั้นมันสายไปแล้วหรืออาจจะยังไม่สายฉันยังไม่รู้เลยว่าทางออกยังรอฉันอยู่ฉันนั่งมองต้นมะลิที่ระเบียงบ้านแก้วกาแฟในมือยังอุ่นอยู่ขณะเล่าย้อนความทรงจำเมื่อ3 ปีก่อนหลังจากที่แพรช่วยฉันตัดสินใจเลือกผ่าตัดที่โรงพยาบาลรัฐบาลในเดือนมีนาคม 2566 ฉันจำได้ดีว่าตอนนั้นแพรนั่งข้างเตียงในห้องพักผู้ป่วยเธอมองฉันด้วยสายตาห่วงใยแม่ถึงเราจะไม่มีประกันตอนนี้แต่ยังแก้ไขได้เธอพูดแล้วหยิบโทรศัพท์ออกมาให้ฉันดูหนูเจอข้อมูลประกันสำหรับคนวัย60ขึ้นไปเบี้ยไม่ถูกแต่ช่วยได้เยอะถ้าแม่ป่วยอีกแพรบอกฉันมองหน้าจอที่เธอยื่นมาเป็นแพ็กเกจจากบริษัทประกันใหญ่เบี้ยเริ่มต้น 30,000 บาทต่อปีครอบคลุมค่ารักษาสูงสุด 500,000 บาทรวมถึงโรคหัวใจที่ฉันเพิ่งเจอ 30,000 บาทนี่ไม่น้อยเลยนะลูกฉันตอบแม่ต้องจ่ายค่ารักษาครั้งนี้ก่อนจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเพิ่มแพรยิ้มกว้างแม่หนูคำนวณให้แล้วถ้าผ่าตัดที่นี่ 150,000 บาทเงินออมเหลือ 3.35 ล้านใช้เดือนละ 20,000 บาทแล้วจ่ายเบี้ย 30,000 บาทต่อปีแม่ยังมีเงินใช้ได้เกือบ13 ปีถ้าป่วยอีกก็ไม่ต้องควักกระเป๋าเพิ่มฉันฟังแล้วเริ่มเห็นทางลูกเก่งจังคิดแทนแม่ได้ขนาดนี้หนูอยากให้แม่สบายใจแพรบอกลูกช่วยแม่ติดต่อหน่อยได้ไหมฉันถามเธอพยักหน้าได้เลยค่ะแล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาเบอร์ในข้อมูลทันทีเธอคุยสั้นๆกับปลายสายพรุ่งนี้เขาจะมาคุยกับเราที่นี่ค่ะแพรหันมาบอกฉันมองลูกสาวแล้วพูดเบาๆขอบคุณนะแพรถ้าไม่มีลูกแม่คงคิดไม่ตกวันต่อมาชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบร้อยเดินเข้ามาในห้องพักผู้ป่วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเอก จากบริษัทประกัน เขายื่นเอกสารให้ฉัน สำหรับคุณป้าอายุ 62 ปี แพ็กเกจนี้เบี้ย 30,000 บาทต่อปี ครอบคลุม 500,000 บาท รวมค่าห้องวันละ 4,000 บาท และการผ่าตัดใหญ่ๆ อย่างโรคหัวใจ ฉันฟังแล้วถาม ถ้าป้าป่วยบ่อยจะคุ้มไหม คุณเอกยิ้ม คุ้มครับ ถ้าไม่ป่วย เบี้ยก็เหมือนซื้อความสบายใจ แต่ถ้าป่วย มันช่วยลดภาระได้เยอะ อย่างโรคหัวใจ ถ้ามีความคุ้มครอง ครั้งหน้าป้าไม่ต้องจ่ายเอง แพรเสริม แม่ หนูว่าเราทำเถอะ ครั้งนี้เราจ่ายไปแล้ว แต่ครั้งหน้าจะได้ไม่ลำบาก ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง คิดถึงเงิน 30,000 บาทที่ต้องจ่ายทุกปี มันมากสำหรับฉันในตอนนั้น แต่เมื่อเทียบกับ 150,000 บาทที่กำลังจะเสียไป หรือ 400,000 บาทที่อาจต้องจ่ายถ้าเลือกโรงพยาบาลเอกชน มันดูสมเหตุสมผล งั้นตกลงค่ะ แต่ต้องรอหลังผ่าตัด แม่จะได้มีเงินจ่าย ฉันบอก คุณเอกพยักหน้า ได้ครับผมเตรียมเอกสารไว้ รอคุณป้าหายดีแล้วค่อยเซ็น เขาจากไปฉันหันไปบอกแพร แม่เริ่มเข้าใจแล้วว่าความคุ้มครองมันสำคัญจริงๆ แพรจับมือฉัน หนูดีใจที่แม่คิดได้ เธอบอก ฉันมองลูกสาวแล้วรู้สึกว่าเธอโตขึ้นมาก เธอไม่ใช่แค่พยาบาลเก่งๆ แต่เป็นคนที่ช่วยพยุงชีวิตฉันในวันที่ฉันล้มลง คืนนั้นฉันนอนหลับได้ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะอาการดีขึ้น แต่เพราะรู้ว่ามีทางออกรออยู่ วันรุ่งขึ้น หมอเข้ามาบอกว่าเตียงผ่าตัดว่างแล้ว คุณป้าจะได้ผ่าตัดพรุ่งนี้เช้า เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ฉันพยักหน้า ค่ะหมอ ขอบคุณค่ะ แพรนั่งข้างฉันตลอด เธอช่วยจัดของ เอาน้ำมาให้ฉันกิน แม่ไม่ต้องกลัวนะ หนูอยู่ด้วย ฉันยิ้ม แม่ไม่กลัวแล้วลูก มีลูกอยู่ แม่สู้ได้ ฉันนอนคิดถึงคำพูดของเล็ก ถึงไม่ป่วยก็เหมือนมีเกราะ ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่ามันจริง ถ้าฉันมีเกราะตั้งแต่แรก วันนี้ฉันคงไม่ต้องนั่งกังวลเรื่องเงิน แต่ถึงจะสายไป ฉันก็ยังมีโอกาสแก้ไข ฉันตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้ ฉันจะไม่มองข้ามความคุ้มครองอีก เช้าวันที่ฉันผ่าตัดในเดือนมีนาคม 2566 มาถึง แพรตื่นแต่เช้ามานั่งเฝ้าฉัน เธอช่วยพยาบาลเข็นเตียงฉันไปห้องผ่าตัด แม่เก่งมาก หายไวๆนะ เธอบอก ฉันยิ้ม ถ้าไม่มีลูก แม่คงแย่ เธอกอดฉันเบาๆ ก่อนที่พยาบาลจะพาฉันเข้าไป ห้องผ่าตัดเย็นและเงียบ เสียงเครื่องมือดังเบาๆ หมอและพยาบาลสวมหน้ากากเตรียมพร้อม ฉันนอนนิ่ง ปล่อยให้ยาสลบทำงาน ไม่นานทุกอย่างก็มืดลง ฉันจำอะไรไม่ได้มากนัก รู้แค่ว่าตื่นมาอีกที ฉันอยู่ในห้องพักฟื้น แพรนั่งอยู่ข้างเตียง มือเธอจับมือฉันแน่น แม่ผ่าตัดเสร็จแล้ว หมอบอกว่าผ่านไปดี แพรบอก ฉันพยายามยิ้ม แต่ยังอ่อนแรง ขอบคุณลูก ฉันพูดเบาๆ แพรอยู่กับฉันตลอด3 วันของการพักฟื้น เธอป้อนข้าวต้ม ช่วยเปลี่ยนผ้าปูเตียง คุยให้ฉันมีกำลังใจ แม่ต้องกินเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง เธอบอก ฉันพยักหน้า แม่จะพยายาม หมอเข้ามาตรวจทุกวัน บอกว่าฉันต้องกินยาต่อเนื่องและตรวจสุขภาพทุก6 เดือน คุ
คุณป้าต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับโรคหัวใจต้องระวังฉันรับคำค่ะหมอป้าจะดูแลตัวเองค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมค่ายาและค่าตรวจหลังผ่าตัดอยู่ที่160,000 บาทเงินออมของฉันเหลือ3.34 ล้านบาทหลังออกจากโรงพยาบาลฉันกลับมาบ้านลุงสมานรอต้อนรับป้าหายดีแล้วใช่ไหมลุงเป็นห่วงจนนอนไม่หลับเขาบอกฉันยิ้มหายแล้วลุงขอบคุณที่ช่วยป้าเขาโบกมือเพื่อนบ้านกันไม่ช่วยได้ไงฉันนั่งที่ระเบียงเหมือนวันแรกแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปฉันไม่มองชีวิตเกษียณเป็นแค่การพักผ่อนอีกแล้ว1 เดือนต่อมาคุณเอกจากบริษัทประกันมาหาฉันที่บ้านคุณป้าพร้อมเซ็นแล้วใช่ไหมครับเขาถามฉันพยักหน้าพร้อมค่ะฉันเซ็นสัญญาจ่ายเบี้ย30,000 บาทแรกจากเงินออมครั้งนี้จะไม่พลาดอีกฉันบอกตัวเองวันนั้นฉันนั่งเขียนแผนใหม่เงินออม3.34 ล้านบาทลบ160,000 บาทจากค่ารักษาเหลือ3.18 ล้านบาทฉันจ่ายเบี้ยประกัน30,000 บาทเหลือ3.15 ล้านบาทใช้เดือนละ20,000 บาทตามเดิมฉันคำนวณว่าถ้าไม่มีอะไรร้ายแรงเงินจะอยู่ได้นานถึง13 ปีแต่ถ้าป่วยอีกฉันมีประกันช่วยฉันรู้สึกโล่งใจขึ้นมากแพรโทรมาหลังจากฉันเซ็นสัญญาแม่ทำประกันแล้วใช่ไหมฉันตอบทำแล้วลูกแม่ไม่ต้องกังวลแล้วเธอหัวเราะดีมากเลยแม่หนูดีใจฉันยิ้มแม่ต้องขอบคุณลูกถ้าไม่มีแพรแม่คงไม่ตัดสินใจฉันเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตหลังจากนั้นทุกเช้าฉันเดินออกกำลังกายเบาๆรอบหมู่บ้านระยะทางสั้นๆแค่500 เมตรแต่ทำทุกวันฉันลดของทอดที่เคยชอบเปลี่ยนมากินผักต้มปลานึ่งแทนหมู3 ชั้นทอดกรอบที่เคยกินบ่อยๆฉันรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นหายใจสะดวกขึ้นลุงสมานแวะมาคุยบ่อยขึ้นป้าดูแข็งแรงขึ้นนะเขาบอกฉันยิ้มก็ต้องดูแลตัวเองล่ะลุงไม่อยากให้ลูกเป็นห่วงเขาพยักหน้าดีแล้วป้าชีวิตยังอีกยาว2-3 เดือนหลังผ่าตัดฉันโทรหาเล็กเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังเล็กป้าผ่าตัดหัวใจมาเสียดายที่ไม่ฟังแกแต่แรกเธอหัวเราะทางโทรศัพท์ไม่สายเกินไปหรอกสายหยุดที่แกทำตอนนี้ก็ดีแล้วฉันยิ้มป้าคิดถึงวันที่แกชวนไปสัมมนาถ้าฟังแกวันนี้คงสบายกว่านี้เล็กปลอบชีวิตมันสอนเราได้ทุกวันแกยังมีโอกาสฉันถามเธอแกเป็นยังไงบ้างเธอบอกป้าสบายดีมะเร็งหายแล้วประกันยังช่วยอยู่ฉันวางสายแล้วนั่งคิดถ้าฉันเชื่อเล็กตั้งแต่แรกฉันคงไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่แบบนี้แพรมาหาฉันทุกเดือนหลังจากนั้นเธอช่วยวางแผนเงินแม่กันเงินเผื่อฉุกเฉินด้วยนะเธอบอกฉันให้เธอคำนวณใช้เดือนละ20,000 บาทจ่ายเบี้ย30,000 บาทต่อปีกันเงินฉุกเฉิน500,000 บาทที่เหลือฝากกินดอกเบี้ยแพรเขียนตัวเลขลงสมุดถ้าทำแบบนี้แม่จะอยู่ได้ถึงอายุ80โดยไม่เดือดร้อนฉันพยักหน้าลูกเก่งจริงๆแม่จะทำตามแพรยิ้มหนูอยากให้แม่มีความสุขฉันมองลูกสาวแล้วรู้สึกว่าเธอเป็นของขวัญที่ชีวิตมอบให้
ทุกครั้งที่เธอมา ฉันทำกับข้าวให้เธอกิน เมนูโปรดของเธอคือต้มยำกุ้ง ฉันใส่กุ้งตัวโตๆที่ซื้อจากตลาด แม่ทำอร่อยที่สุด เธอบอก ฉันหัวเราะ ก็ทำเพื่อลูกนะสิ 1 ปีต่อมา ในเดือนมีนาคม 2567 ฉันนั่งที่ระเบียง มองต้นมะลิที่โตขึ้น แก้วกาแฟยังหอมเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ฉันสงบใจจริงๆ ฉันมีประกันเป็นหลักประกัน เงินออมที่วางแผนใหม่ และสุขภาพที่ดูแลดีขึ้น ฉันโทรหาแพร ลูก แม่สบายดีแล้ว ไม่ต้องห่วง แพรตอบ หนูดีใจที่แม่เปลี่ยนมุมมอง ฉันวางสายแล้วมองท้องฟ้า ชีวิตเกษียณไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่ถ้าเตรียมดีๆ มันก็ไม่ยากเกินไป ฉันบอกตัวเอง ฉันเริ่มเข้าใจว่าการมีเงินไม่พอ ต้องมีวิธีปกป้องมันด้วย ฉันนั่งเขียนบันทึกในสมุดเก่า ระบายความรู้สึกทุกอย่างลงไป ถ้าฉันไม่ป่วยวันนั้น ฉันอาจไม่เคยเห็นค่าของความคุ้มครอง ฉันเขียน แต่เพราะวันนั้น ฉันได้เรียนรู้ และได้โอกาสใหม่ ฉันปิดสมุด วางปากกา แล้วเดินไปรดน้ำต้นมะลิ กลิ่นหอมของมันทำให้ฉันยิ้มได้อีกครั้ง ลุงสมานเดินผ่านมา ป้าดูสดชื่นขึ้นทุกวันนะ เขาบอก ฉันหัวเราะ ก็ต้องอยู่ให้ลูกสบายใจนะลุง เขาพยักหน้า ดีแล้วป้า ชีวิตต้องสู้ ฉันมองลุงแล้วคิด ใช่ ชีวิตต้องสู้ และต้องเตรียมตัวให้พร้อม ฉันนั่งเล่าย้อนเรื่องราวของตัวเองให้คุณฟัง เรื่องราวของฉันคงเหมือนคนวัยเกษียณหลายคนที่คิดว่าเงินก้อนคือคำตอบ ฉันเคยเชื่อว่าการเก็บเงินไว้เยอะๆ จะพาชีวิตไปได้ตลอด แต่เมื่อเจอค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่สูงเกินคาดในปี 2566 เงินที่สะสมมาทั้งชีวิตเกือบหมดในพริบตา การได้เห็นชีวิตของเล็กที่เตรียมความคุ้มครองไว้ และความช่วยเหลือจากแพรทำให้ฉันตื่นตัว ความคุ้มครองอาจดูเป็นภาระในวันที่สุขภาพยังดี ฉันเคยคิดว่ามันเสียเงินเปล่า แต่เมื่อวันนั้นมาถึง มันคือเกราะที่ช่วยให้ฉันไม่ล้ม ฉันเรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยราคาที่สูง แต่ก็ยังแก้ไขได้ หลังจากผ่าตัด ฉันเปลี่ยนตัวเองเยอะมาก ฉันออกกำลังกายทุกวัน เดินรอบหมู่บ้าน บางวันชวนลุงสมานไปด้วย ป้าเดินเร็วกว่าลุงแล้วนะ เขาแซว ฉันหัวเราะ ก็ต้องแข็งแรงไว้ให้ลูกเห็น ฉันกินอาหารดีขึ้น ทำกับข้าวเองทุกมื้อ ใส่ผักเยอะๆ ลดของมันของทอด ฉันยังเก็บเงินตามแผนที่แพรช่วยวางไว้ กันเงินฉุกเฉิน500,000 บาท ฝากส่วนที่เหลือไว้กินดอกเบี้ย ทุกปีฉันจ่ายเบี้ยประกัน 30,000 บาทโดยไม่ลังเล เพราะรู้ว่ามันคือสิ่งที่ปกป้องชีวิตฉัน ฉันเคยกลัวว่าเงินจะหมด แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจว่ามันจะอยู่กับฉันไปนาน ถ้าคุณถามว่าฉันเสียใจไหมที่ไม่ทำประกันตั้งแต่แรก ฉันตอบได้ว่าเสียใจ แต่ฉันไม่จมอยู่กับมัน เพราะฉันได้โอกาสแก้ตัว ฉันอยากบอกคนที่ยังลังเลว่า ลองนึกถึงฉัน ชีวิตเกษียณไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ต้องปกป้องเงินนั้นด้วย ความคุ้มครองไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เป็นส่วนที่มองข้ามไม่ได้จริงๆ ฉันวางแก้วกาแฟลง มองต้นมะลิที่ยังคงออกดอกสวยเหมือนวันแรกที่ฉันป่วย ชีวิตมันสอนฉันเยอะ ฉันคิด และฉันจะไม่ลืมบทเรียนนี้ ฉันลุกขึ้น เดินไปหยิบขันน้ำมารดต้นไม้ต่อ กลิ่นมะลิหอมฟุ้ง ฉันยิ้ม และรู้สึกขอบคุณที่ยังมีวันนี้
ป้าเล่าเรื่องของป้ามาถึงตรงนี้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ฟังป้าตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้นะคะ ถ้าเรื่องของป้าทำให้คุณได้อะไรดีๆ หรือแค่ยิ้มได้ ป้าก็ดีใจมากแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ป้าจะมีเรื่องราวใหม่ๆมาเล่าให้ฟังอีก มาพบป้าสายหยุดกันได้ทุกครั้งที่มีอะไรสนุกๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะ